วะไหมซอยข้างหน้าสิจะเข้าบิ๊กซีเนี่ยแต่ซอยเนี้ยซอยเนี้ยไหนพี่เชรูปที่พี่เชถ่ายแม่กับน้องแม่ยังไม่เห็นเลย ส่งไปเร็ว เอาส่งมาในโทรศัพท์แม่เหรอไม่ให้แม่ดูอ่ะอ๋อขอบคุณครับพี่เชเข้าไม่ได้แล้วล่ะเขาบอกห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามา ไหน พี่เชต้องอยู่นี่แล้วล่ะลูก แม่ว่าจะสั่ง เขาบอกห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาเอาหมามาด้วยดิ แม่เอ้ยเดี๋ยวมันคุ้นๆเหมือนเราเคยเข้ามาเลยใช่ปะ เคยมาแล้วแม่เคยพาพี่เชมาแล้ว เพราะว่ามันคุ้นๆเหมือนเคยมาเลย ถ้าพี่เชอ่านที่ตรงป้ายนะเขียนกี่บาทนะป้าดีๆจ้ะ ป่าพวกป่าว่า อ๋อบอกว่าป่าเหรอลูกปอปลาลูกป่าป่า ป่า ต้นไม้ปะ ต้นไม้ ป่า
ไม่ใช่หลุมอุกกาบาตน่ะ ตรงกลางน่ะข้างซ้าย เห็นเปล่าหลุมตรงกลางน่ะ หลุมอุกกาบาตเคยมีอุกกาบาตตกน่ะ อืม อุปกาศอะไร มันน่าจะเคยเป็นหลุมใหญ่แต่เราตัดออกไป อืม เอาไว้อ่ะ เร็วเดินไปแล้ว เดี๋ยวเราทำลูก
ำตกครับ ระหว่างทางลงอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับเจอน้ำตกครับโอ้สวยงามมาก